กินซอยจูกับน้ำแม็กครับครับกินอีกแล้วครับมื้อนี้หมู่บ้านก็กินมื้อนี้กินกันแล้วครับหมู่บ้านมากินบ่อิ่มมื้อนี้เอาให้อิ่มเลยครับน้ำแม็กรสเสียบแล้วครับน้ำแม็กซอยจูนี่ตัวครับมากินซอยจูร่วมกันนะครับเนี่ยไม่มาว่างที่ใดเนี่ยมื้อเช้านี่ซอยจูกับน้ำแม็กครับนี่เฮ็ดลาบครับมื้อนี้เดี๋ยวน้ำแม็กหั่นเนี่ยเฮ็ดลาบก่อนเดี๋ยวมามื้อเช้าครับสดๆเลยเนี่ยสดๆครับเสียงเป็นห่วง นี่น้ำแม็กเรากำลังฝากลาบอยู่ไปตัวมาครับกำลังปรุงลาบอยู่เอาเบียร์มาตัวเอาดิเอาเลยแก้วเลยเย็นป่ะเสีย เย็นนี่แข็ง ร่างนี้แก้วท่านไปเจอโควิดว่าอันตรายป่ะไป บอกว่าไปตามชุด ไปตามเก็บป่ะ ไม่ได้เป็นยังไงหาคน ทับพีไม่มีอ่ะ ที่ได้กินเด้อเดี๋ยวพักค่อยเจ็บอีกบ่ ติดเกลือยังสิ ใช่ป่ะ ไม่ใช่เป็นถูกกว่าไม่ยัง บ่เผ็ดบ่แซ่บ เอาไปเจ็บเนาะ อ๋อใช่เลย กูอีกนี่เก้าอี้นั่งแบบ เอาไปอีกไหมเอา งานนั่นอยู่ตอนนี้ มาทำเยอะไหมเขาก็นั่ง นั่น
ส่หลายน้อยหลาย ใส่เลือดบ่ ใส่บ่หน่อยนึง ใส่เลยใส่ก็ใส่จ้ะเข้าแห้งมากเลย ดีบ่เราเป็ดได้ดีกว่านั้นไป เอาเป็นพุงไปเลยจ้ะ เด็กบ่ เย็ดครับมื้อเช้าเดินหัวตรวจ ตลอดแล้วหลายจุดตรงนี้ ดีครับ ดีมันขมได้ดีมันขมชิม ครับครับ เอาด้วยใส่เลือดจะเป็นมีน้ นี่เขาเอื่นว่าก้อย ครับแม็กกินซอยจัวหน่อยแม็ก ำมาครับมาเดี๋ยวจะอิ่มแล้ว จับคนหมู่บ้านนี่แบบ กินซอยจัวกันนะครับแม็ก นั่นบ่ อืมเอาอย่างไงนะครับ ปาดคำใหญ่แท้คำตาเหลียกตัวเนี่ย อืม อืม อย่างไงโอ้โห เป็นเจ้าสมครับ อันนี้แก้วส้มอันนี้แก้วขมครับ งาบเขาให้ ไม่ไหวนะครับให้แม็กกินเรื่อง ข้าววะ อันนี้หน่อยเพื่อเด้อครับใส่ใบบักเขียบน้ำด้วยครับเนี่ยค่อยแซ่บ กินไว้วะ บ่ครับเผ็ด อืม ครับ อันนี้แก้วขมแก้วขมดีของขมมาเศร้า
มาครับโอ้โอ้ดีมขมครับน้ำแม่เราไปธุระอยู่เดี๋ยวเราเข้ามากินถาแล้วครับมาตอนอูเลยครับอันนี้แก้วต้มนี่แก้วขมสำหรับคนมากินขมนะครับผมก็มักขมอยู่หังว่าขมคักครับไหวครับพี่กินหนูกินกับลาบอร่อยครับเดี๋ยวแม็กเราหั่นย่างอยู่ย่างแบบไหนแม็กเอาเครื่องทุกเครื่องดิบบ่ ไม่ไหม้ใช่ป่ะไม่ไหม้ป่ะแม็กกำลังหมักเครื่องอยู่ครับใส่โซดาน้ำ น้ำแม็กสูตรหมักเนี่ยน้ำแม็กใส่โซดาแล้วก็ พริกเกลืออีกหน่อยหนึงนะครับ โอ้สูตรใส่เกียร์น้ำแม็ก ย้ำให้มันเข้ากัน เอาใส่โซดาอย่างไงแม็ก เอามาให้มันนุ่มครับ บ่ ร้อยอีกประมาณ ใส่โซดาบ่ท่านไอ้เนี่ยมันนุ่มแม็กย่าง แบบสุกๆดิบ เอาเดี๋ยวตกบ่แม็ก ๆเพิ่มๆครับ อืม บ่แห้ง ชุดนั้นกินย่างสุกบ่ครับ อันนี้ย่างแบบน้ำตกแบบสุกๆแน่ดิบแน่ เพิ่ม มากินน้ำกันนะครับพี่น้องแม็กกำลังย่างเนี่ย
บ่มีหมูไม่กินเล่นมาเนี่ยกิน2 คนอีกแล้ว3 คน น้ำมีน้ำแม่นไปเฮ็ดงานครับเลยได้กินกับน้ำแม่2 คนตกน้ำแม่กำลังย่างครับ ซึ่งเชฟมาจากแอฟริกาเลยครับ น้ำแม็กแล้วว่าเราเคยไปอยู่แอฟริกาเขาตอนอยู่แอฟริกากินแบบนี้วะแม็ก กินยังสี่แหละครับ ตอนอยู่แอฟริกาน่ะแม็กก็กินแบบนี้แหละครับ แต่มันเป็นเนื้อนี่ครับเนื้องูเหลือมไม่ค่อยมีเมื่อกินครับที่นั่น น้ำแม็กเขาย่างแบบฝรั่งครับขุ่นไฟลุกบุ่มๆอยู่เราเคยไปอยู่แอฟริกามาฝรั่งผ้าย่างกินแบบนี้วะท่านหนึ่งวัน มาครับย่างโต๊ะครับผมน้ำแม็กเรามันซอยอยู่เพื่ออะไรแม็กกินมัน นั่นบ่ นี่ขมครับ นี่เปรี้ยว อย่างที่มันเขาก็เป็นโอ้นะ น้ำลายแตก นั่นมันนึง มันครับนี่เราบุญเสียบ เดี๋ยวของไหนอย่างหนึ่ง เสียบเองคือว่าไงครับ กัด นั่นหมาอะไรกัดมันเตะ อร่อยอยากเด็ดเตี้ยตากล้องต้องกินน้ำกันครับบ่กินน้ำกันเดี๋ยวงูเหลือมมันสิเกี่ยว มาครับ
แล้วครับมาครับกินด้วยกัน ยิ้มแล้ว กิน2 คน3 คนจักรัวแม็กเนี่ย หลังรู้ครับ 2 รัวกินกันอยู่2 คนครับเกี่ยมเม็ดกินเกี่ยมเม็ดกินกับน้ำแม็ก2 คนครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้น้ำแม็กกินหยังบอกมาเลยครับนี่อะไรกินกับน้ำแม็กกะอิ่มแล้วจังไหนกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนั่นยินดีด้วยครับคลิปนี้เอาไว้สักนี้แล้วครับสวัสดีครับ